สวัสดีครับผม NM Mobile Phone TV นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำหรือให้ข้อคิดเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับลูกค้าหรือเพื่อนๆใน Facebook หรือใน LINE นะครับดูเป็นกรณีตัวอย่างนะครับกรณีตัวอย่างที่ว่าก็คือลูกค้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์ซึ่งเป็น iPhone 5 นะครับกรณีนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือลูกค้าไม่มีความรู้ในด้านช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือแกะผิดแกะแล้วทำให้ตัวเครื่องมีความเสียหายนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็น iPhone 5s นะครับลูกค้าไปซื้อแบตเตอรี่จากในเน็ตมานะครับเพื่อจะมาเปลี่ยนเองทีนี้ปรากฏว่าตัวลูกค้าเองไม่มีความรู้ในด้านช่างซ่อมโทรศัพท์นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นขั้นตอนการแกะต่างๆก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับในกรณีนี้คืออุปกรณ์บนบอร์ดนะครับตำแหน่งของขั้วแบตเตอรี่นะครับหลุดออกไป1 2 3ตัวนะครับยังไม่พอนะครับลูกค้าไปรื้อชุดจอนะครับซึ่งตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้ารื้อออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปใส่น็อตผิดขนาดนะครับก็จะทำให้มันทะลุลงไปด้านล่างนะครับเห็นตำแหน่งนี้ไหมครับตำแหน่งที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือลายวงจรบนบอร์ดเกิดความเสียหายขาดออกจากกันแน่นอนครับก็คือตัวเครื่องตัวนี้ไม่สามารถเปิดติดใช้งานได้แน่นอนนะครับทำอย่างไรล่ะทีนี้ครับประมาณล้านนะครับอาการนี้บอกได้เลยนะครับว่าแทนที่ลูกค้าจะเสียแค่ค่าแบตเตอรี่นะครับ800-900 บาทหรือ 1,000 บาทนะครับปรากฏว่าซ่อมเป็นการซ่อมเครื่องซ่อมหนักนะครับอาการนี้ลูกค้าต้องจ่ายอย่างน้อยต่ำๆนะครับ 2,500 ถึง 3,500 ละครับโดยประมาณนะครับก็แล้วแต่ว่าช่างร้านนั้นหรือความยากง่ายของเนื้องานเป็นอย่างไรนะครับผมขาดลักษณะอย่างไรเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูต้องใช้กล้องไมโครสโคปแบบนี้ในการซ่อมนะครับเพราะลายมีขนาดเล็กมากนะเดี๋ยวดูลายวงจรที่ขาดกันนะครับจะมองยากนิดนึงนะครับครับผมเห็นไหมครับลายเล็กมากครับตัวนี้ขาดไปทั้งหมด3 เส้นด้วยกันนะครับทีนี้ต้องดำเนินการต่อแล้วครับวิธีการต่อก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับสำหรับช่างแล้วก็คงไม่น่ามีปัญหานะครับแต่สำหรับลูกค้านี่จบข่าวครับไม่สามารถทำได้แน่นอนนะฮะทีนี้ก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆใน Facebook นะครับหรือใน LINE ในกลุ่ม LINE ต่างๆนะครับอย่าไปแกะทำเองนะครับเพราะว่าจะเข้าตำรานะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับผมครับทีนี้ราคาหลายพันลูกค้าก็ต้องยอมซ่อมแล้วครับเพราะว่าถ้าไม่ซ่อมก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับยังไงแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์มือถือแนะนำให้เข้าร้านโทรศัพท์ดีที่สุดนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปก็อาจจะมีเรื่องอื่นมาแนะนำกันต่อไปนะครับผมยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีมากครับ